ลองจินตนาการดูว่าคุณกำลังยืนอยู่บนพื้นผิวของดาวเคราะห์ที่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดในระบบสุริยะไม่มีเสียงของลมไม่มีเสียงของชีวิตมีเพียงความเงียบที่แผ่ซ่านไปทั่วพื้นผิวที่แตกระแหงอุณหภูมิที่คุณกำลังยืนอยู่อาจสูงถึง 430 องศาเซลเซียสและเพียงแค่คุณหันหลังกลับเดินไปอีกฟากอีกไม่กี่ก้าวอุณหภูมิจะดิ่งลงเหลือติดลบ 180 องศาความต่างกว่า 600 องศาในระยะทางไม่กี่ร้อยเมตรนั่นแหละคือความร้อนที่เงียบงันที่สุดในจักรวาลยินดีต้อนรับสู่ Deep Think Tank ช่องที่เราจะพาคุณเดินทางลึกเข้าไปในใจกลางของความรู้วิทยาศาสตร์และจักรวาลวันนี้เราจะพาคุณไปที่ดาวพุธดาวเคราะห์เล็กที่สุดในระบบสุริยะดาวพุธหรือ Mercury มีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียงแค่ประมาณ 4,880 กิโลเมตรเล็กกว่าโลกเกือบ 2.6 เท่าและไม่มีชั้นบรรยากาศที่แท้จริงไม่มีสิ่งใดจะกักเก็บความร้อนไว้ได้แม้แต่น้อยดังนั้นเมื่อแสงอาทิตย์สาดเข้ามาโดยตรงพื้นผิวด้านที่หันหาดวงอาทิตย์จะเดือดจนแทบจะละลายแต่ทันทีที่ดาวหมุนพ้นแสงแดดด้านตรงข้ามกลับเย็นยะเยือกจนกลายเป็นภูมิประเทศแช่แข็งความต่างกว่า 600 องศาในระยะทางไม่กี่ร้อยเมตรนั่นแหละคือความร้อนที่เงียบงันที่สุดในจักรวาลทำไมดาวพุธถึงเป็นแบบนี้คำตอบนั้นเริ่มต้นจากชั้นบรรยากาศบนโลกของเราชั้นบรรยากาศทำหน้าที่เป็นฉนวนมันกักเก็บความร้อนในตอนกลางวันและค่อยๆปล่อยออกในเวลากลางคืนแต่บนดาวพุธไม่มีบรรยากาศแบบนั้นสิ่งที่ดาวพุธมีเรียกว่า Exosphere เป็นชั้นบางเฉียบประกอบด้วยไอน้ำโซเดียมและออกซิเจนในปริมาณเล็กน้อยบางเสียจนไม่สามารถปกป้องหรือควบคุมอุณหภูมิได้เลยและเพราะเหตุนี้เองดาวพุธจึงกลายเป็นโลกที่ร้อนจัดและเย็นสุดขั้วได้พร้อมกันสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือแม้ดาวพุธจะไม่มีภูเขาไฟไม่มีพายุไม่มีมหาสมุทรแต่มันกลับเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตหลุมเหล่านี้กระจายอยู่ทั่วทั้งดาวเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงการถูกทิ้งร้างนับพันล้านปีและยังไม่มีสิ่งใดมาเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศให้มันกลับมาราบเรียบน่าสนใจไหมครับว่าดาวเคราะห์ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนอกจากความว่างเปล่ากลับแฝงไว้ด้วยเบื้องลึกของจักรวาลมันเล็กมันร้อนมันเงียบแต่เพราะเหตุนี้แหละที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกยังไม่ยอมหยุดสำรวจมันเพราะความเงียบบางอย่างอาจกำลังส่งเสียงที่ดังที่สุดในระบบสุริยะดาวพุธคือปริศนาที่ลอยอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดในระบบสุริยะมันไม่ใช่แค่ดาวเคราะห์ดวงเล็กที่ถูกมองข้ามแต่มันคือบททดสอบของความสุดขั้วในจักรวาลบนพื้นผิวที่ร้อนจัดถึง 430 องศาเซลเซียสในเวลากลางวันแล้วเย็นลงอย่างเฉียบพลันจนเหลือลบ 180 องศาในเวลากลางคืนแค่1 วันบนดาวพุธคือการเดินทางระหว่างขั้วตรงข้ามของความร้อนและความหนาวเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ดาวพุธเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิได้อย่างรุนแรงแบบนั้นคือมันแทบไม่มีชั้นบรรยากาศไม่มีอากาศที่จะกักเก็บความร้อนไว้หลังพระอาทิตย์ตกไม่มีอะไรจะช่วยกระจายความร้อนหรือหน่วงเวลาไว้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนดาวพุธคือการตอบสนองต่อแสงอาทิตย์แบบตรงไปตรงมาแสงตกกระทบผิวร้อนจัดแสงหายไปอุณหภูมิดิ่งลงราวกับโลกที่ไร้ดวงอาทิตย์เป็นปีบางคนอาจคิดว่าดาวพุธร้อนเพราะมันใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดซึ่งก็ถูกแต่คุณรู้ไหมมันไม่ได้ร้อนที่สุดในระบบสุริยะตำแหน่งนั้นเป็นของดาวศุกร์ถึงแม้จะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าแต่เพราะดาวศุกร์มีชั้นบรรยากาศหนาแน่นและเต็มไปด้วยก๊าซเรือนกระจกมันจึงสามารถเก็บความร้อนไว้เหมือนเตาอบที่ปิดฝาแน่นตลอดเวลาขณะที่ดาวพุธร้อนแล้วก็เย็นไปอย่างไร้ปราณีพื้นผิวของดาวพุธก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนถึงความรุนแรงของจักรวาลมันเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตนับไม่ถ้วนไม่มีฝนไม่มีลมไม่มีการกัดเซาะไม่มีแม้แต่สิ่งมีชีวิตจุลินทรีย์จะเข้ามายึดเกาะทุกอย่างถูกบันทึกไว้เป็นรอยแผลของจักรวาลที่ไม่มีวันจางและที่สำคัญดาวพุธมีองค์ประกอบภายในที่แปลกประหลาดนักดาราศาสตร์ค้นพบว่ามากถึง 85% ของรัศมีภายในของมันคือแกนโลหะเหล็กบริสุทธิ์ในปริมาณมหาศาลเมื่อเทียบกับขนาดตัวของมันเองนี่คือดาวเคราะห์โลหะที่แท้จริง
มันทำให้นักวิทยาศาสตร์เริ่มตั้งคำถามดาวพุธเกิดจากการรวมตัวแบบใดในยุคแรกเริ่มของระบบสุริยะหรือบางทีมันเคยเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่กว่านี้แล้วถูกบางสิ่งชนเข้าอย่างจังจนเปลือกนอกกระจายหายไปเหลือไว้เพียงแกนที่หนักแน่นตรงกลางนั่นคือสมมติฐานที่นักวิจัยเรียกว่า Giant Impact Hypothesis มันไม่ได้แค่พยายามอธิบายดาวพุธเท่านั้นแต่มันอาจนำไปสู่คำตอบของคำถามที่ใหญ่กว่านั้นอีกระบบสุริยะเราเริ่มต้นขึ้นอย่างไรแล้วถ้าคุณกำลังจินตนาการถึงท้องฟ้าบนดาวพุธมันไม่ใช่ท้องฟ้าสีฟ้ามันไม่มีสีเลยไม่มีอากาศเท่ากับไม่มีการกระเจิงของแสงไม่มีเสียงเพราะเสียงต้องการตัวกลางในการเคลื่อนที่ดาวพุธจึงเป็นดาวที่เงียบที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสัมผัสลองคิดดูสิดาวที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดกลับเป็นสถานที่ที่เงียบงันที่สุดเปรียบเหมือนเปลวเพลิงที่ไม่มีเสียงหรือแสงสว่างที่ไม่เคยพูดอะไรเลยดาวพุธความร้อนที่ไร้เสียงของจักรวาลดาวพุธหมุนรอบตัวเองช้าที่สุดเป็นอันดับต้นๆของระบบสุริยะไม่ใช่เพราะมันเกียจคร้านแต่เพราะแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ดึงรั้งเอาไว้แน่นราวกับแม่เหล็กขนาดยักษ์บนโลกเราเรียกการหมุนรอบตัวเอง1 ครั้งว่า1 วันแต่บนดาวพุธ1 วันเท่ากับ59 วันบนโลกใช่ครับคุณฟังไม่ผิดถ้าคุณนั่งอยู่บนดาวพุธ1 วันคุณจะต้องนั่งถึง2 เดือนเศษกว่าพระอาทิตย์จะกลับมาตรงศีรษะอีกครั้งนี่นำไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่าเดิมแล้วแรงโน้มถ่วงของมันล่ะถ้ามันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ขนาดนั้นถ้าดวงอาทิตย์สามารถทำให้ดาวพุธหมุนช้าลงได้ขนาดนี้แรงโน้มถ่วงภายในดาวพุธจะเป็นแบบไหนกันแน่เรารู้ว่าดาวพุธมีมวลเพียงประมาณ 5.5% ของโลกแต่มีความหนาแน่นที่สูงอย่างน่าประหลาดเหมือนลูกเหล็กที่ถูกอัดแน่นด้วยวัสดุหนาแน่นระดับอัลตร้าจากภายนอกมันอาจดูคล้ายดวงจันทร์มีหลุมอุกกาบาตเรียงตัวทั่วพื้นผิวแต่ภายในของมันเต็มไปด้วยธาตุโลหะหนักถึง 85% ของรัศมีทั้งหมดนี่คือจุดเริ่มต้นของคำถามต่อไปดาวเคราะห์ที่ไม่มีชั้นบรรยากาศไม่มีไดนาโมหมุนเวียนภายในแต่กลับมีสนามแม่เหล็กเฉพาะตัวนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสนามแม่เหล็กของโลกเกิดจากไดนาโมของแกนกลางเหลวที่หมุนอยู่แต่บนดาวพุธการหมุนรอบตัวเองที่เชื่องช้านั้นดูจะขัดกับหลักการนี้แล้วทำไมถึงยังมีสนามแม่เหล็กอยู่การค้นพบของยาน Messenger ในปี 2011 เผยว่าสนามแม่เหล็กของดาวพุธนั้นซับซ้อนและไม่สมมาตรอย่างคาดไม่ถึงบางบริเวณมีความแรงสูงในขณะที่บางแห่งกลับอ่อนกำลังลงอย่างน่าประหลาดใจมันคือสนามแม่เหล็กที่บิดเบี้ยวราวกับมีบางสิ่งผิดรูปไปในแกนกลางของดาวมีการเสนอทฤษฎีใหม่ว่าบางส่วนของแกนกลางอาจยังคงเป็นของเหลวแต่ไม่ได้หมุนด้วยแรงเฉื่อยแบบโลกมันถูกกระตุ้นด้วยพลังงานจากแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ที่บิดเบี้ยวรูปทรงของมันทุกครั้งที่โคจรเป็นวงรีใกล้ดวงอาทิตย์ดาวพุธไม่มีฤดูกาลไม่มีชั้นเมฆไม่มีพายุไม่มีการพาความร้อนแต่ทุกๆวันของมันคือการสั่นสะเทือนภายในแกนกลางเหมือนเครื่องดนตรีที่ถูกเคาะด้วยแรงโน้มถ่วงอย่างต่อเนื่องแล้วผลของการสั่นนั้นคือสนามแม่เหล็กที่เรายังไม่เข้าใจเป็นสนามที่อ่อนกว่าโลกถึง100 เท่าแต่เพียงพอจะปกป้องพื้นผิวจากลมสุริยะบางส่วนได้นั่นทำให้เกิดแรงสะท้อนระหว่างลมสุริยะกับสนามแม่เหล็กเกิดเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าแมกนิโทสเฟียร์รอบดาวพุธและนั่นก็นำมาสู่คำถามลำดับถัดไปถ้าดาวพุธไม่มีอากาศไม่มีสิ่งมีชีวิตแต่มีแรงโน้มถ่วงที่ไม่สม่ำเสมอสนามแม่เหล็กที่ไม่สมดุลและอุณหภูมิที่ผันผวนเกินมนุษย์จะรับได้มันยังควรถูกจัดว่าเป็นดาวเคราะห์หรือว่าเป็นเศษชิ้นส่วนจากอดีตบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจนักวิทยาศาสตร์จาก ESA เคยกล่าวไว้ว่าดาวพุธคือปริศนาเชิงธรณีฟิสิกส์ที่ไม่ควรถูกมองข้ามเหมือนดาวเล็กๆที่ไร้ความหมายเพราะบางครั้งคำตอบของคำถามใหญ่อาจซ่อนอยู่ในสิ่งที่เล็กที่สุดคุณเคยสงสัยไหมว่าสนามแม่เหล็กของดาวเคราะห์เกิดขึ้นได้อย่างไรบนโลกของเรามันเป็นผลจากแกนกลางเหลวที่หมุนวนตลอดเวลาเรียกว่ากระบวนการไดนาโมแต่กับดาวพุธเรื่องนี้กลับกลายเป็นปริศนาแม้ว่าดาวพุธจะมีขนาดเล็กกว่าโลกถึง 2.6 เท่าและเย็นกว่ามากในบางส่วน
แต่มันกลับมีสนามแม่เหล็กของตัวเองไม่ใช่สนามแม่เหล็กที่เล็ดลอดมาจากดวงอาทิตย์แต่เป็นของมันเองสิ่งที่น่าสนใจก็คือสนามแม่เหล็กของดาวพุธนั้นอ่อนกว่าของโลกถึง100เท่าแต่มันก็ยังมีทิศทางมีแรงและมีรูปแบบเฉพาะตัวนักธรณีฟิสิกส์เริ่มตั้งคำถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเมื่อพิจารณาองค์ประกอบภายในพบว่าแกนกลางของดาวพุธมีสัดส่วนโลหะมากถึง 85% ของรัศมีดาวหรือพูดง่ายๆคือแกนโลหะใหญ่กว่าทุกดาวเคราะห์ในระบบสุริยะเมื่อเทียบกับขนาดโดยรวมบางคนตั้งสมมุติฐานว่าดาวพุธเคยมีเปลือกนอกหนากว่านี้แต่ในอดีตมันอาจจะเคยชนกับวัตถุขนาดใหญ่จนทำให้เปลือกซิลิเกตหายไปเหลือเพียงแกนโลหะเกือบล้วนๆคำถามคือแล้วถ้าแกนเป็นโลหะแต่ไม่หมุนเร็วพอจะสร้างสนามแม่เหล็กได้ยังไงปกติสนามแม่เหล็กต้องเกิดจากการเคลื่อนที่ของเหลวดูดไฟฟ้าแต่ดาวพุธหมุนรอบตัวเองช้ามาก1 วันบนดาวพุธเท่ากับ59 วันบนโลกและยังโคจรรอบดวงอาทิตย์ในวงรีที่เบี้ยวที่สุดในระบบสุริยะอีกด้วยนั่นทำให้การถ่ายเทพลังงานระหว่างภายนอกและภายในเกิดขึ้นอย่างไม่สม่ำเสมอแต่นักวิทยาศาสตร์จากภารกิจ Messenger ค้นพบว่าสนามแม่เหล็กของดาวพุธไม่ได้อยู่ตรงใจกลางแต่เบี้ยวไปทางขั้วเหนือประมาณ 20% ของรัศมีดาวสิ่งนี้ทำให้เกิดแนวคิดใหม่ว่าสนามแม่เหล็กของดาวพุธอาจเกิดจากชั้นนอกสุดของแกนโลหะที่ยังคงเป็นของเหลวบางส่วนและการไหลของเหลวนี้อาจเพียงพอต่อการสร้างสนามแม่เหล็กอ่อนๆแบบที่เราพบอีกทฤษฎีหนึ่งเสนอว่าอุณหภูมิที่เย็นเฉียบในบางช่วงของวงโคจรอาจทำให้แกนชั้นนอกบางส่วนเย็นตัวและเกิดความต่างศักย์ในเชิงความร้อนและส่งผลต่อสนามแม่เหล็กที่ผิดปกติแบบนี้มันคือสมดุลระหว่างความร้อนแรงโน้มถ่วงองค์ประกอบภายในและการหมุนรอบตัวเองที่ละเอียดอ่อนและบางทีไม่สามารถพบได้ในดาวดวงอื่นดาวพุธอาจจะดูเหมือนนิ่งสงบจากภายนอกแต่ภายในของมันอาจยังเคลื่อนไหวอย่างเงียบงันและเต็มไปด้วยพลังที่เรายังไม่เข้าใจเมื่อเราจ้องมองมันผ่านกล้องโทรทัศน์เราอาจเห็นเพียงดาวเคราะห์กลมๆที่แห้งแล้งแต่ภายใต้เปลือกผิวที่เหมือนจะไร้ชีวิตมีแรงที่อาจช่วยไขปริศนาเรื่องสนามแม่เหล็กของโลกของดาวศุกร์และของดาวเคราะห์ทั้งระบบสุริยะและนั่นคือสิ่งที่ทำให้ดาวพุธไม่เคยเงียบเลยถ้าเราตั้งคำถามว่าดาวเคราะห์ที่ร้อนระอุถึง430องศาเซลเซียสในเวลากลางวันที่เย็นยะเยือกถึง-180องศาในเวลากลางคืนไม่มีอากาศไม่มีน้ำไม่มีแม้แต่สิ่งมีชีวิตสักชนิดทำไมเราถึงต้องส่งยานไปสำรวจที่นั่นคำตอบซ่อนอยู่ในความเข้าใจเรื่องอดีตของระบบสุริยะและอาจเชื่อมโยงไปถึงอนาคตของมนุษยชาติในปี 2004 องค์การนาซาได้ปล่อยยานอวกาศลำหนึ่งขึ้นจากพื้นโลกภายใต้ชื่อที่ไม่มีใครลืมได้ง่ายๆ Messenger มันไม่ได้ถูกส่งขึ้นไปเพื่อเพียงแค่ถ่ายภาพพื้นผิวดาวพุธแต่มันคือเครื่องมือสำรวจที่ถูกออกแบบมาอย่างซับซ้อนเพื่อเปิดเผยเบื้องลึกของดาวเคราะห์ที่ถูกละเลยมากที่สุดดวงหนึ่งในระบบสุริยะตลอดระยะทางกว่า 7.9 พันล้านกิโลเมตรที่ Messenger ใช้เวลาเดินทางกว่า 6 ปี มันได้บินผ่านโลกดาวศุกร์และโคจรหลายรอบดวงอาทิตย์เพียงเพื่อชะลอความเร็วให้พอเหมาะสำหรับการเข้าสู่วงโคจรของดาวพุธเพราะการบินเข้าใกล้ดาวพุธคือการเสี่ยงต่อแรงดึงดูดจากดวงอาทิตย์โดยตรงถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียวยานอาจจะกลายเป็นเพียงเศษโลหะที่ระเหยหายไปในแสงอาทิตย์ทันทีแต่ในปี 2011 Messenger ก็เข้าสู่วงโคจรของดาวพุธได้สำเร็จเป็นยานลำแรกในประวัติศาสตร์มนุษย์ที่สามารถโคจรรอบดาวเคราะห์ที่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดได้อย่างเสถียรสิ่งที่ตามมานั้นไม่ใช่แค่ภาพถ่ายที่งดงามของพื้นผิวที่เต็มไปด้วยหลุมอุกาบาตแต่มันคือคำถามใหม่ๆที่ท้าทายทุกทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่เราเคยเชื่อMessenger ตรวจพบว่าดาวพุธมีน้ำแข็งอยู่จริงในหลุมเงามืดบริเวณขั้วเหนือบริเวณที่แสงอาทิตย์ไม่สามารถส่องถึงแม้จะอยู่ใกล้ที่สุดในระบบสุริยะก็ตาม
มันยังพบว่าพื้นผิวของดาวพุธมีองค์ประกอบทางเคมีที่ไม่ตรงกับสมมุติฐานดั้งเดิมโดยเฉพาะธาตุที่ระเหยง่ายอย่างโพแทสเซียมและซัลเฟอร์กลับมีอยู่ในปริมาณที่สูงกว่าที่คาดการไว้มากยิ่งสำรวจลึกยิ่งพบความย้อนแย้งที่น่าทึ่งดาวเคราะห์ที่ควรจะร้อนเกินกว่าธาตุเหล่านี้จะอยู่รอดได้กลับยังคงรักษามันไว้ในระดับพื้นผิวคำถามจึงเกิดขึ้นว่าดาวพุธก่อตัวขึ้นจากวัสดุชนิดใดและมันมาจากส่วนใดของระบบสุริยะกันแน่ตลอด 4 ปีของภารกิจหลักและภารกิจเสริมในปีถัดมา Messenger ได้ส่งข้อมูลกลับมายังโลกมากกว่า 10 เทราไบต์รวมถึงแผนที่แม่เหล็กแผนที่แรงโน้มถ่วงและภาพถ่ายความละเอียดสูงและในปี 2015 Messenger ก็จบภารกิจของมันโดยตั้งใจให้ชนเข้ากับพื้นผิวของดาวพุธอย่างนุ่มนวลฝากร่องรอยสุดท้ายไว้ในดินแดนที่เงียบงันที่สุดในจักรวาลยาน Messenger อาจเป็นยานลำแรกที่เข้าวงโคจรของดาวพุธแต่ภารกิจที่มนุษย์กำลังส่งตามไปนั้นยิ่งใหญ่กว่าและทะเยอทะยานกว่าหลายเท่าเบปิโคลัมโบคือชื่อของภารกิจร่วมระหว่างองค์การอวกาศยุโรปหรือ ESA และองค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่นหรือ JAXA ยานลำนี้ถูกปล่อยขึ้นจากโลกเมื่อเดือนตุลาคมปี 2018 และในวันที่มันเข้าสู่วงโคจรของดาวพุธอย่างสมบูรณ์ในปี 2025 โลกของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเบปิโคลัมโบไม่ใช่ยานลำเดียวแต่มันประกอบด้วย 2 โมดูลหลัก1 คือ Mercury Planetary Orbiter ที่ออกแบบโดย ESA เพื่อศึกษาพื้นผิวและโครงสร้างภายในของดาวพุธอีกหนึ่งคือ Mercury Magnetospheric Orbiter จาก JAXA ที่มีภารกิจหลักคือศึกษาสนามแม่เหล็กและพลาสมารอบดาวยานทั้งสองจะทำงานร่วมกันในระดับความละเอียดที่ Messenger ไม่สามารถทำได้และไม่ใช่แค่รายละเอียดเท่านั้นแต่เป็นการเจาะลึกคำถามพื้นฐานของระบบสุริยะดาวพุธคือดาวเคราะห์ที่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดแต่กลับมีสนามแม่เหล็กซึ่งน่าจะเป็นไปไม่ได้เลยหากพิจารณาจากขนาดการหมุนและอุณหภูมิเบปิโคลัมโบจะพยายามไขปริศนานี้ด้วยเครื่องมือที่สามารถตรวจจับพลาสมาลมสุริยะและอนุภาคที่พุ่งผ่านอวกาศความเร็วสูงมันจะตรวจจับความแปรปรวนของสนามแม่เหล็กและศึกษาปฏิกิริยาระหว่างสนามแม่เหล็กของดาวพุธกับสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ด้านโครงสร้างภายในเครื่องมือของ ESA จะทำการวัดแรงโน้มถ่วงระดับมิลลิเมตรเพื่อตรวจดูว่าแกนกลางของดาวพุธยังเป็นของเหลวอยู่หรือไม่มันจะยิงสเปกโทรมิเตอร์ไปยังพื้นผิวเพื่อแยกแยะธาตุต่างๆในเปลือกดาวและเหนือสิ่งอื่นใดเบปิโคลัมโบจะมองหาหลักฐานว่าดาวพุธเคยมีเปลือกนอกที่สูญหายไปหรือไม่มีทฤษฎีหนึ่งที่เชื่อว่าดาวพุธในอดีตอาจเคยใหญ่กว่านี้มากแต่ถูกวัตถุขนาดมหึมาพุ่งชนจนหลุดเปลือกนอกไปเหลือเพียงแกนโลหะที่เราพบในปัจจุบันถ้าเรายืนยันได้ว่าเรื่องนี้เป็นจริงมันอาจเปลี่ยนแปลงทฤษฎีเกี่ยวกับการกำเนิดของดาวเคราะห์ทั้งระบบสุริยะและในอีกไม่กี่ปีเมื่อยานเบปิโคลัมโบเข้าสู่วงโคจรของดาวพุธโดยสมบูรณ์มันจะเริ่มถ่ายทอดข้อมูลกลับมาสู่โลกข้อมูลที่อาจเปลี่ยนภาพที่เรามีต่อดาวพุธไปโดยสิ้นเชิงเราไม่ได้มองหาแค่ภูเขาผืนดินหรือสนามแม่เหล็กเรากำลังมองหาหลักฐานว่าอะไรคือบรรทัดฐานของการเป็นดาวเคราะห์หินและดาวพุธอาจเป็นตัวแทนของโลกที่เคยเป็นหรือโลกที่อาจเป็นมนุษย์อาจไม่มีวันเหยียบพื้นผิวดาวพุธจริงๆได้แต่ด้วยยานอวกาศที่สร้างด้วยมันสมองความฝันและคำถามนับไม่ถ้วนเรากำลังเดินทางไปยังพื้นที่ที่ไม่มีใครเคยไปเพื่อถามคำถามที่ไม่มีใครถามและเพื่อรอคำตอบที่อาจไม่ใช่สิ่งที่เราคาดคิดเลยแม้แต่น้อยเมื่อปี 2004 NASA ได้เปิดตัวภารกิจที่เงียบที่สุดแต่สำคัญที่สุดในการศึกษาดาวพุธอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกมันมีชื่อว่า Messenger ซึ่งย่อมาจาก Mercury Surface Space Environment Geochemistry and Ranging ภารกิจนี้เริ่มต้นด้วยคำถามเดียวที่ชัดเจนว่าดาวพุธมีความลับอะไรที่เราไม่เคยเข้าใจมาก่อน
ก่อนหน้านั้นเรารู้จักดาวพุธจากการบินผ่านของยาน Mariner 10 เมื่อปี 1974 และ 1975 เท่านั้น แต่นั่นก็ครอบคลุมแค่เพียง 45% ของพื้นผิวดาวทั้งดวง ไม่มีภาพแผนที่เต็ม ไม่มีข้อมูลธาตุ ไม่มีหลักฐานทางธรณีวิทยาที่แน่ชัด Messenger จึงถูกออกแบบมาเพื่อทำสิ่งหนึ่ง นั่นคือโคจรอยู่รอบดาวพุธและเก็บข้อมูลอย่างละเอียดที่สุดเท่าที่เคยมีมา ภารกิจเริ่มต้นเดินทางในเดือนสิงหาคมปี 2004 แต่ไม่ได้มุ่งตรงไปยังดาวพุธทันที เพราะถ้าทำอย่างนั้นมันจะเร่งความเร็วจนเกินไป และตกลงไปสู่แรงดึงดูดของดวงอาทิตย์ แทนที่จะเข้าสู่วงโคจรของดาวพุธได้สำเร็จ NASA จึงใช้เทคนิคที่เรียกว่า Gravity Assist โดยปล่อยให้ Messenger โคจรรอบโลก 1 ครั้ง ดาวศุกร์ 2 ครั้ง และสุดท้ายคือดาวพุธอีก 3 ครั้ง ก่อนจะชะลอความเร็วลงจนสามารถเข้าสู่วงโคจรได้ในปี 2011 การเดินทาง 7 ปีนี้ไม่ใช่ความล่าช้า แต่มันคือศิลปะของวิศวกรรมอวกาศที่ต้องคำนวณแรงดึงดูด มุมเร่ง ความเฉื่อย และพลังงานแสงอาทิตย์ที่รุนแรงใกล้ดาวฤกษ์ เมื่อเข้าสู่วงโคจรได้สำเร็จ Messenger ได้ส่งภาพพื้นผิวที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เต็มไปด้วยหลุมอุกาบาตที่ดูเก่าแก่ รอยแตกร้าวขนาดยักษ์ที่เหมือนเปลือกดาวกำลังหดตัว และแร่ธาตุที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าบริเวณขั้วเหนือของดาวพุธมีหลุมอุกาบาตที่ไม่เคยถูกแสงอาทิตย์ส่องถึงเลย ภายในนั้นพวกเขาตรวจพบสัญญาณของน้ำแข็งบนดาวพุธดาวเคราะห์ที่ร้อนกว่าเตาอบไฟฟ้าในเวลากลางวันนั้นกลับมีร่องรอยของแข็งที่ควรหลอมละลายไปหมดแล้วคำอธิบายเดียวคือเงามืดถาวรบริเวณหลุมลึกซึ่งอุณหภูมิต่ำพอที่จะรักษาน้ำแข็งไว้ได้ตลอดกาล Messenger ยังตรวจวัดองค์ประกอบธาตุผิวดาวได้อย่างแม่นยำพบว่าเปลือกของดาวพุธนั้นมีแมกนีเซียมและกัมมันถันสูงผิดจากที่นักวิทยาศาสตร์เคยคาดไว้โดยสิ้นเชิงและที่สำคัญที่สุดคือการวัดสนามแม่เหล็กของดาวพุธแบบละเอียดแสดงให้เห็นว่ามันยังมีไดนาโมบางส่วนทำงานอยู่ในแกนกลางแม้จะหมุนรอบตัวเองช้าอย่างผิดปกติภารกิจ Messenger สิ้นสุดลงในปี 2015 หลังจากโคจร 4 ปีรอบดาวพุธและส่งข้อมูลกลับมามากกว่า 277,000 ภาพ มันไม่ได้เพียงแค่เปิดภาพใหม่ของดาวพุธเท่านั้น แต่มันได้เปิดคำถามใหม่ให้กับอนาคตของวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์ ถ้าคุณเคยเชื่อว่าขนาดของดาวเคราะห์คือสิ่งที่บ่งชี้ความสำคัญในระบบสุริยะ คุณอาจต้องคิดใหม่เพราะแม้ดาวพุธจะเล็กที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ทั้ง 8 แต่มันกลับซ่อนคำถามที่ลึกที่สุดต่อประวัติศาสตร์ของระบบสุริยะเอาไว้คำถามที่นักวิทยาศาสตร์ยังตอบไม่ได้หนึ่งในปริศนาที่น่าสนใจที่สุดคือทำไมดาวพุธถึงมีแกนกลางโลหะขนาดใหญ่ผิดปกติเมื่อเราวัดจากรัศมีดาวพุธมีแกนกลางที่ใหญ่ถึง 85% ของเส้นผ่านศูนย์กลางทั้งหมดขณะที่โลกมีเพียงแค่ประมาณครึ่งเดียวเท่านั้นมันเหมือนดาวที่มีเปลือกนอกบางเฉียบหุ้มแกนเหล็กที่แทบจะกินพื้นที่ทั้งดวงทฤษฎีหนึ่งที่ถูกเสนอขึ้นมาคือดาวพุธอาจเคยมีเปลือกหินหนากว่านี้มากแต่ในช่วงแรกๆของระบบสุริยะมันอาจถูกชนโดยวัตถุขนาดมหึมาแรงปะทะรุนแรงขนาดที่ทำให้เปลือกนอกทั้งหมดหลุดกระเด็นออกไปเหลือเพียงแกนกลางที่กลายเป็นดาวพุธในปัจจุบันนี่คือทฤษฎีที่เรียกว่า Giant Impact Hypothesis สำหรับดาวพุธฟังดูคล้ายกับทฤษฎีกำเนิดดวงจันทร์ของโลกแต่กรณีของดาวพุธรุนแรงกว่าหลายเท่าแต่คำถามคือแล้วทำไมมันยังโคจรอย่างมั่นคงอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์และเปลือกที่หลุดหายไปมันหายไปไหนคำตอบคือเราไม่รู้ไม่มีหลักฐานเหลืออยู่ให้เรายืนยันได้เต็มร้อยนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ดาวพุธน่าค้นหาอีกคำถามที่ท้าทายไม่แพ้กันคือดาวพุธสามารถบอกอะไรกับเราได้บ้างเกี่ยวกับช่วงต้นของระบบสุริยะได้บ้างดาวพุธไม่ได้มีแค่ลักษณะภายนอกที่ดูแปลกตา
แต่ยังมีร่องรอยของธาตุระเหยง่าย เช่นโซเดียมและโพแทสเซียมที่ไม่ควรปรากฏในดาวที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ขนาดนี้ซึ่งขัดแย้งกับแบบจำลองการก่อตัวดาวเคราะห์ที่เราใช้มาโดยตลอดความจริงข้อนี้มันบอกเราว่าเราอาจเข้าใจการกำเนิดของระบบสุริยะผิดไปตั้งแต่ต้นดาวพุธจึงไม่ใช่แค่ดาวเคราะห์ใกล้ดวงอาทิตย์แต่มันอาจเป็นไทม์แคปซูลที่เก็บร่องรอยของสภาพแวดล้อมในช่วงแรกของการสร้างจักรวาลไว้และถ้าเราถอดรหัสได้เราอาจเข้าใจถึงเงื่อนไขที่ก่อให้เกิดโลกและชีวิตสิ่งที่น่าตื่นเต้นคือข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้ถูกสรุปจากการคาดเดาแต่จากการวัดองค์ประกอบทางเคมีโดยตรงจากยาน Messenger และข้อมูลที่เรากำลังจะได้จากเบบี้โคลัมโบทุกชั้นหินทุกรอยแยกทุกอนุภาคฝุ่นกำลังค่อยๆเล่าเรื่องของอดีตที่เราไม่เคยรู้ดังนั้นแม้ดาวพุธจะไม่ใช่จุดหมายของการตั้งอาณานิคมไม่มีบรรยากาศไม่มีน้ำไม่มีชีวิตแต่มันอาจมีสิ่งที่ล้ำค่าต่อทั้งหมดคือคำตอบต่อคำถามว่าเราเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแต่ดาวพุธไม่ได้เป็นแค่ลูกไฟที่ลอยอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มันคือปริศนาแห่งต้นกำเนิดของระบบสุริยะทั้งหมดเพราะสิ่งหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถให้คำตอบได้อย่างแน่ชัดก็คือทำไมดาวพุธถึงมีแกนกลางที่ใหญ่ผิดปกติจากการสำรวจและวิเคราะห์ของยาน Messenger และข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์วิทยาศาสตร์ต่างๆพบว่าเกือบ 85% ของรัศมีของดาวพุธคือแกนโลหะในขณะที่โลกมีเพียงประมาณ 50-60% เท่านั้นทฤษฎีที่ถูกเสนอมากที่สุดคือดาวพุธอาจเคยเป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่กว่านี้มากแต่แล้วมันได้เกิดเหตุการณ์ชนปะทะครั้งใหญ่ในยุคเริ่มต้นของระบบสุริยะเปลือกนอกของดาวพุธถูกกระแทกหลุดออกเหลือไว้เพียงแกนโลหะที่กลายเป็นสิ่งที่เราเห็นในวันนี้แน่นอนว่านี่เป็นเพียงสมมุติฐานแต่สมมุติฐานที่เชื่อมโยงกับปริศนาอีกหลายจุดอย่างเช่นเหตุใดดาวพุธจึงมีความหนาแน่นใกล้เคียงกับโลกทั้งที่ขนาดเล็กกว่ามากหรือทำไมองค์ประกอบธาตุบางชนิดเช่นโซเดียมหรือกัมมันถันถึงมีอยู่มากกว่าที่ควรจะเป็นคำถามเหล่านี้ไม่ได้สำคัญแค่กับดาวพุธแต่เกี่ยวข้องโดยตรงกับภาพรวมของวิวัฒนาการของดาวเคราะห์หินทั้งหมดในระบบสุริยะถ้าเราคลายปมดาวพุธได้เราก็อาจเข้าใจว่าโลกดาวศุกร์หรือแม้แต่ดาวอังคารเติบโตและเปลี่ยนแปลงมายังไงมันเหมือนกับการมีจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งที่หายไปจากแผนที่จักรวาลและดาวพุธอาจเป็นชิ้นนั้นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือการเปรียบเทียบโครงสร้างดาวพุธกับดาวเคราะห์พี่น้องอย่างดาวศุกร์และโลกทั้ง3ดวงเกิดในช่วงเวลาใกล้เคียงกันอยู่ใกล้กันแต่กลับมีสภาพแวดล้อมที่ต่างกันสุดขั้วโลกมีชีวิตดาวศุกร์ร้อนระอุและมีแรงดันบรรยากาศมหาศาลขณะที่ดาวพุธคือความว่างเปล่าในความร้อนสุดขีดทำไมดาวพุธถึงไม่มีบรรยากาศหนาแน่นแบบดาวศุกร์หรือทำไมมันถึงยังมีสนามแม่เหล็กทั้งที่ดาวศุกร์ไม่มีคำตอบอาจพาเราไปไกลถึงแนวคิดเรื่องการคัดเลือกเชิงจักรวาลที่ดาวแต่ละดวงอาจผ่านเงื่อนไขบางอย่างจนได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างและนั่นทำให้ดาวพุธไม่ใช่แค่เรื่องของอุณหภูมิความเร็วหรือขนาดแต่คือบทเรียนเรื่องจุดเปลี่ยนของระบบสุริยะที่เกิดขึ้นตั้งแต่ยุคต้นในมุมของฟิสิกส์ดาวพุธคือสนามทดสอบแรงโน้มถ่วงในพื้นที่ที่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดการเคลื่อนที่ของมันเบี่ยงเบนไปจากกฎของนิวตันเล็กน้อยความคลาดเคลื่อนนี้เป็นหนึ่งในเบาะแสที่นำไอน์สไตน์ไปสู่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วโลกนั่นหมายความว่าดาวพุธไม่เพียงแค่ทำให้เราสงสัยเกี่ยวกับอดีตแต่มันยังเป็นประตูสู่กฎจักรวาลที่ซ่อนอยู่และเมื่อเราพูดถึงดาวพุธในฐานะ1 ใน 3ดาวเคราะห์หินร่วมกับโลกและดาวศุกร์คำถามสำคัญที่นักดาราศาสตร์ถามก็คือดาวพุธกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับพี่น้องร่วมระบบสุริยะของมันบ้างโลกดาวศุกร์และดาวพุธมีจุดเริ่มต้นคล้ายกันมากในระยะเริ่มแรกของการก่อตัวระบบสุริยะพวกมันล้วนเป็นดาวเคราะห์หินที่ก่อตัวจากวัตถุเล็กๆในแถบด้านในของจานหมุนสุริยะแต่เมื่อเวลาผ่านไปแต่ละดวงก็เดินทางไปคนละทางโลกกลายเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตมีชั้นบรรยากาศมีน้ำเหลวและมีระบบนิเวศที่ซับซ้อนดาวศุกร์
กลับกลายเป็นเตาอบแรงดันสูงที่ถูกห่อหุ้มด้วยเมฆกรดกัมมันถันและอุณหภูมิที่ร้อนพอจะหลอมตะปูแต่ดาวพุธมันเล็กเกินไปที่จะรักษาบรรยากาศได้ไม่มีน้ำไม่มีอากาศไม่มีชีวิตมีเพียงความร้อนความหนาวและความเงียบการศึกษาดาวพุธในปัจจุบันจึงไม่ได้เป็นแค่การทำความเข้าใจตัวมันเองเท่านั้นแต่ยังเป็นการตั้งกระจกสะท้อนกลับมาดูโลกและดาวศุกร์ในฐานะกลุ่มดาวเคราะห์พี่น้องที่มีรากฐานร่วมกันทำไมโลกถึงรักษาน้ำไว้ได้ทำไมดาวศุกร์ถึงมีปรากฏการณ์เรือนกระจกที่รุนแรงเกินควบคุมและทำไมดาวพุธถึงไม่มีอะไรเลยคำถามเหล่านี้ย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นที่ซึ่งระบบสุริยะของเรากำลังก่อตัวจากเมฆฝุ่นและก๊าซดาวพุธอาจเคยมีเปลือกนอกที่หนากว่านี้มีชั้นผิวคล้ายโลกแต่ถูกชนและสลัดเปลือกออกจนเหลือแค่แกนโลหะบางทฤษฎีชี้ว่ามันอาจเคยมีบรรยากาศบางๆแต่ถูกพัดหายไปจากแรงลมสุริยะและสิ่งที่หลงเหลืออยู่ก็คือซากแห่งดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยร่องรอยการกำเนิดและการสูญเสียเมื่อเราศึกษาดาวพุธเราจึงไม่ได้กำลังมองแค่ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งแต่กำลังมองประวัติศาสตร์ของการวิวัฒน์ระบบสุริยะที่ถูกเขียนด้วยความร้อนความมืดและโลหะเราเรียนรู้ว่าความเงียบของดาวพุธอาจดังพอจะตอบคำถามว่าอะไรคือสิ่งจำเป็นต่อการดำรงอยู่ของโลกและมันอาจเป็นคำเตือนว่าเราจะเสียสิ่งนั้นไปได้ง่ายเพียงใดถ้าวันหนึ่งเราสามารถเดินทางถึงดาวพุธได้ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงคุณคิดว่าเราจะค้นพบอะไรมันอาจไม่ใช่แค่ก้อนหินร้อนจัดไม่มีอากาศไม่มีเสียงไม่มีชีวิตแต่มันอาจซ่อนคำตอบของคำถามที่เราเฝ้าถามมาตลอดว่าเราคือใครบางทีแกนโลหะขนาดมหึมาของดาวพุธอาจเป็นเบาะแสแรกสุดของการก่อกำเนิดโลกบางทีสนามแม่เหล็กลึกลับของมันอาจสะท้อนบางสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับแรงพื้นฐานของจักรวาลหรือบางทีความเงียบงันของดาวพุธอาจเป็นเสียงสะท้อนของอดีตที่พยายามจะบอกเราว่าชีวิตอย่างที่เรารู้จักอาจเป็นเพียงเสี้ยวเล็กของสิ่งที่จักรวาลนี้เคยเป็นเรามักมองหาชีวิตที่ดาวอังคารดาวศุกร์หรือดาวเคราะห์นอกระบบแต่ดาวพุธที่ร้อนเกินอยู่และเงียบเกินจะมีใครสนใจกลับอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าใจว่าชีวิตเองเกิดขึ้นได้อย่างไรถ้าคุณเดินทางถึงที่นั่นได้สิ่งที่คุณจะเห็นอาจไม่ใช่แค่ภูมิประเทศรกร้างหรือแสงแดดแผดเผาแต่อาจเป็นกระจกเงาที่สะท้อนคำถามใหญ่ที่สุดที่มนุษย์เคยถามตัวเองมาแล้วคุณล่ะพร้อมจะตั้งคำถามกับดาวเคราะห์ที่ไม่มีคำพูดแต่มีคำตอบซ่อนอยู่ในความเงียบหรือยังขอบคุณที่ร่วมเดินทางด้วยกันแล้วกลับมาพบกันในตอนต่อไปของเรากับ Deep Think Tank สวัสดีครับ